กลาโหมเบลารุสเปิดเผยในวันจันทร์ว่าทางกองทัพกำลังเข้าร่วมซ้อมรบกับรัสเซียในระยะที่ 2 ตามคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสำหรับฝึกฝนการประจำการอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีสำหรับระยะแรกของการซ้อมรบจัดขึ้นบริเวณทางใต้ของรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้วนักวิเคราะห์ทางนิวเคลียร์ชี้ว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนของปูตินในการป้องปรามตะวันตกจากการถลำลึกเข้าสู่สงครามในยูเครนมากเกินไปพลโทวิกเตอร์เครนินรัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสกล่าวว่าการซ้อมรบครั้งนี้เป็นมาตรการเชิงรุกเพื่อเพิ่มความพร้อมในสิ่งที่เรียกว่าการใช้อาวุธแก้แค้นตอนนี้เรามีความมุ่งมั่นมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับตอบสนองต่อภัยคุกคามใดๆที่มีต่อประเทศของเราและรัฐสหภาพระหว่างรัสเซียและเบลารุสรัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสไม่ได้บอกว่าการซ้อมรบจัดขึ้นที่ไหนและเกี่ยวข้องกับอาวุธชนิดใดบ้างเบลารุสนั้นมีชายแดนติดกับ3ชาติสมาชิกนาโตเช่นโปแลนด์ลิทัวเนียและลัตเวียเขาไม่ได้บอกว่ามีเป้าหมายก่อความตึงเครียดใดๆในประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคเราไม่ได้ฉายภาพข่มขู่ทางทหารกับประเทศที่3หรือประเทศอื่นใดเราเป็นรัฐที่รักสงบไม่ได้อยากคุกคามหรือหาเรื่องเผชิญหน้ากับใครแต่เราก็จะเก็บรักษาดินปืนของเราเอาไว้ทั้งนี้ปูตินและอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสแถลงเมื่อปีที่แล้วว่ารัสเซียกำลังย้ายอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีบางส่วนเข้าไปยังเบลารุสหัวรบเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสมรภูมิรบซึ่งตรงกันข้ามกับอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่มีพิสัยทำการไกลกว่าที่มีเจตนากำจัดทิ้งเมืองทั้งหลายของฝ่ายศัตรูทางด้านนักวิเคราะห์นิวเคลียร์ตะวันตกบางคนแสดงความคิดเห็นว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการออกแบบให้เป็นสัญญาณเตือนจากประธานาธิบดีปูตินเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกรุกล้ำเข้าสู่สงครามยูเครนมากยิ่งขึ้นซึ่งขณะนี้ประเทศตะวันตกได้จัดหาอาวุธและหน่วยข่าวกรองให้แก่ยูเครนนอกจากนี้ตามทฤษฎีแล้วการใช้อาวุธดังกล่าวอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาติตะวันตกได้โดยไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบเลยด้วยระยะแรกของการซ้อมรบจัดขึ้นในแคว้นอักตูบินทางตอนใต้ของรัสเซียเพื่อฝึกควบคุมขีปนาวุธอิสคันเดอร์และคิวซานด้วยหัวรบพิเศษกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียบอกเมื่อเดือนที่แล้วว่าพวกเขาหวังว่าให้การซ้อมรบครั้งนี้จะทำให้พวกตะวันตกหายหัวร้อนหลังจากประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสเสนอแนวคิดความเป็นไปได้ในการส่งทหารนาโต้เข้าไปยังยูเครนสู้รบกับมอสโกและเดวิดแคมเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรก็เผยอีกว่าเคียฟมีสิทธิ์ใช้อาวุธใดๆที่ลอนดอนมอบให้โจมตีเป้าหมายต่างๆภายในดินแดนรัสเซียได้ขณะที่สปุตนิกนิวส์รายงานว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงในวันอังคารว่าการฝึกซ้อมระยะที่ 2 เริ่มขึ้นแล้วโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเน้นไปที่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์ของกองกำลังรัสเซียและเบลารุสกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยด้วยว่าระยะที่ 2 ของการฝึกซ้อมมุ่งเป้าไปที่การรักษาความพร้อมในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องอธิปไตยของรัฐสหภาพรัสเซียและเบลารุสการฝึกซ้อมดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่การรักษาความพร้อมของบุคลากรและอุปกรณ์สำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์ในส่วนหนึ่งของระยะแรกกระทรวงกลาโหมได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการจัดหากระสุนเฉพาะสำหรับระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีอิสคันเดอร์นอกจากนี้กองกำลังการบินยังมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมติดหัวรบพิเศษสำหรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคิวซานส่วนหน่วยขีปนาวุธจากเขตทหารภาคใต้ได้ฝึกซ้อมติดหัวรบพิเศษให้กับอิสคันเดอร์ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียอธิบายว่าการฝึกซ้อมจะต้องได้รับการพิจารณาโดยคำนึงถึงคำกล่าวที่แสดงความเกลียดชังจากนักการเมืองตะวันตกและกิจกรรมของนาโตมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ